เจริญธรรมยามค่ำคืนกลับมาพบกันเช่นเคยเนาะตอนนี้1:30 นาทีนะช่วยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงให้หน่อยนะมาแล้วเนาะเจริญโอเคตอนนี้เราก็อยู่บนภูหินลาดช่อฟ้าจังหวัดอุดรบรรยากาศยามค่ำคืนตรงที่อยู่ตรงนี้สามารถมองเห็นเมืองอุดรได้เลยมีไฟในตัวเมืองภูหินลาดช่อฟ้าอยู่ด้านบนถ้ำนมผาเดินเลยถ้ำนมผาแล้วก็ขึ้นมาอีกประมาณ30 นาทีก็จะมาถึงจุดนี้บรรยากาศเก่าๆเมื่อก่อนเคยมาอยู่เที่ยวป่าคนเดียวเราเคยเป็นไหมแบบอยากจะพูดแต่มันพูดไม่ได้เวลาที่เราปฏิบัติธรรมไปมันจะเป็นความรู้อย่างเดียวมันไม่มีภาษาพูดครูบาอาจารย์ส่วนใหญ่ท่านก็เลยไม่พูดท่านบอกว่าไปทำเอาเลยนะตัวของภาษาที่พูดเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่ความรู้อย่างเดียวรู้ที่แยกออกจากกันไม่มีคำพูดจะพูดกันเลยอยากจะพูดแต่มันพูดไม่ได้ไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดตอนนี้สัญญาณก็โอเคอยู่เนาะไม่หายเนาะสัญญาณเนาะครับแสงหน่อยมีคำถามบ้างไหมมีฝากถามคำถามหนึ่งครับจะทำอย่างไรจะออกจากกรรมตัวนี้ได้ครับทั้งเรื่องกามแล้วก็เรื่องของสัญญาเก่าที่ติดข้ามชาติแล้วที่ผมโดนของไม่ดีจะหายไปได้อย่างไรเพราะอะไรครับพระอาจารย์กรรมวิบากนะกรรมวิบากวันนี้ก็นึกขึ้นได้มีคนถามเรื่องกรรมมานะเรื่องกรรมแล้วก็มาถามพอดีเลยมีคนถามเรื่องกรรมมาอยากให้พระอาจารย์อธิบายเรื่องกรรมซ้อนกรรมเคาะซ้ำกรรมซัดหรือเปล่าโอ้เสียงดีมากเลยนะกรรมวิบากเรื่องกรรมนี้เหนือคำพูดนะเรื่องกรรมเนี่ยเราจะเข้าใจก็ตามหรือเราจะไม่เข้าใจก็ตามนะเรื่องกรรมวิบากเนี่ยทำไมเราต้องเกิดเป็นชายทำไมเราต้องเกิดเป็นหญิงทำไมเราต้องเกิดเป็นคนจนทำไมคนนั้นเกิดเป็นเศรษฐีใครของใครมีไม่มีเรื่องบังเอิญนะเรื่องเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเรื่องกรรมวิบากสิ่งเหล่านี้เมื่อไรที่เรารู้จักทุกข์แล้วเนี่ยมันจะมีทางไหนที่เราจะพ้นจากทุกข์ได้นะผู้ที่ขนขวายในการออกจากทุกข์ก็เลยสนใจเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าทำยังไงเราจะพ้นจากทุกข์นี้ไปได้นะวิบากกรรมต่างๆที่เราได้รับอยู่เมื่อก่อนเราก็ไม่คิดว่าชีวิตของเรามันจะทุกข์ขนาดนี้นะด้วยความเป็นเด็กด้วยความไร้เดียงสาแล้วก็คิดคาดคะเนไปจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ด้วยความเป็นเด็กแต่ผลของกรรมที่ปรากฏก็อย่างที่พวกเราเห็นทุกท่านนั่นแหละของใครของมันใครมีสิ่งไหนย่อมแสดงสิ่งนั้นคนที่มีบุญย่อมมีความปลื้มใจเห็นไหมคนที่มีบาปหนาก็มืดมนอนทการหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้สิ่งเหล่านี้มันของใครของมัน
สำหรับคนที่ตกอยู่ในวัฏจักรที่น่าสงสารแสนยาวนานหาที่สิ้นสุดหาประมาณนี้ไม่ได้เนี่ยโอกาสที่เราจะเกิดมาได้เจอกับพระสัทธรรมเนี่ยมันยากมากเลยคำสั่งสอนของมุ่งที่จะหาหนทางออกจากทุกข์แต่วิบากกรรมเก่าๆก็เหนียวรั้งเราอยู่เรื่องของอธิษฐานกรรมอธิษฐานฐานของใจมันเหมือนกับว่าจุดโฟกัสของเราเนี่ยถ้ามันมีหลายอย่างเนี่ยมันจะไม่สำเร็จเราสังเกตดูก็ได้ถ้าเรามีที่เทลงไปโดยที่ไร้ทิศมันก็กระจัดกระจายไปทั่วทิศไม่มีพละไม่มีกำลังนะแต่น้ำที่ไหลไปทางเดียวเนี่ยมันยังมีกำลังนะการปฏิบัติธรรมหรือว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยจำเป็นมากเลยว่าถ้ามีวนใจอยู่สักเนาะรู้สึกตัวก็โอ้เราเนาะเป็นคนทำให้ตัวเองทุกข์เองตัวเองไม่ยอมพัฒนาตัวเองเราประมาทในกรรมนะรู้สึกตัวอีกหนึ่งตัวเองก็ทุกข์นะหาทางออกไม่ได้หมวกอยู่ไหนหมวกเราอยู่ไหนลืมบอกวิธีที่เราจะพ้นจากมันไปได้คือการพัฒนากรรมตนเองนะวิบากกรรมเก่าๆที่เรากำลังทุกข์อยู่การยอมรับนะแล้วก็เรียนรู้ขอพระอาจารย์เมตตาให้ธรรมะผมหน่อยครับคือผมรู้สึกน้อยใจแล้วก็รู้สึกผมอยากจะพยายามเป็นคนที่ดีแต่รู้สึกว่าโลกไม่เคยใจดีกับผมเลยการทำดีคิดดีๆบ้างเหมือนกันใช่หรือเปล่าครับพระอาจารย์เราไปโฟกัสภายนอกเศษความดีที่เราตั้งใจทำนะเขากับมองว่าไม่จริงสำหรับเขาเราอยากอวดเขาเป็นอย่างนั้นนะทีนี้ถ้าเราไม่มีโฟกัสมาสู่ใจท่านนะด้วยการนอบน้อมถ่อมตนด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องด้วยการรักษาศีลไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนไม่ทำให้สังคมเดือดร้อนการช่วยเหลือคนอื่นการยินดีในคุณงามความดีของผู้เกื้อกูลให้ใจเราเนี่ยมีกำลังของความปลื้มใจเกิดขึ้นการฟังเราจะบังคับให้เขาเห็นเหมือนเราไม่ได้ทุกคนจะมีภาพในหัวที่แตกต่างกันทุกคนจะเห็นในสิ่งที่แตกต่างกันแล้วก็จะเชื่อแตกต่างกันไม่จำเป็นหรอกแต่มาขาดให้หายครับผมไหนครับอันนี้เราใช้เครื่องอะไรครับสัญญาณมาแล้วครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับความสุขมีอยู่จริงหรือไม่ครับถ้ามีอยู่จริงแล้วเราจะเห็นความสุขขอจริงๆนั้นมีสัญญาณไหมผมเปลี่ยนมาสลับ AX แล้วครับลองดูครับไปกันกี่ครั้งอยู่มาแล้วเหรอโอเคยังไม่มีคำถามครับมาแล้วเหรอชัดเลยดูจังชัดโอเคบางคนกินปิ้งไก่ก็สุกแล้วได้กินข้าวเหนียวฮ้อนๆจุ่มปนกับผักต้มกับคักแล้วเนี่ยเขาห้อยเกลือกับแซ่บเด้สุกแล้วความสุขของแต่ละคนต่างกันมันขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังตามหาสิ่งไหนอยู่นะบางคนมีทุกอย่างแต่ก็ยังไม่สุขก็มีเหมือนกันมีเพียบพร้อมทุกอย่างแต่ก็ไม่รู้จักความสุขก็มีเหมือนกันนะแต่ถ้าถามถึงความสุขในทางธรรมตัวเนี้ยท่านว่าอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงได้สิ่งนั้นไม่จริงสิ่งนั้นไม่ควรยึดมั่นถือมั่นอะไรก็ตามที่เปลี่ยนแปลงได้สิ่งนั้นเป็นทุกข์
มีคำถามบ้างไหม ยังครับ อากาศเย็นสบายดีวันนี้ยอดเขาที่ภูหินลาดช่อฟ้าเนาะบรรยากาศดี มองเห็นวิวทิวทัศน์เมืองอุดรมีลมพัดเย็นๆอุณหภูมิกำลังดีนะวันนี้มีคำถามบ้างเหรอวันนี้ ถามอาจารย์นี่ลดไปเยอะเลยอาจารย์คนเราจะมีสติรู้ดีรู้ชั่วได้ยังไงครับอาจารย์ บางทีทุกคนก็ว่าตัวเองดีทั้งนั้นแหละทำอะไรไม่ผิดหรอกใช่ไหม อือฮึ แล้วก็บางคนก็อยู่กับหมู่คณะไม่ได้นะบางคนก็อยู่ได้แต่ด้วยความแบบเป็นมายาอย่างเงี้ยอาจารย์ขัดเคืองใจอย่างเงี้ย อือฮึ ใช่ไหมแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งนั้นน่ะที่เรารู้ว่าเราดีจริงหรือดีไม่จริงอย่างเงี้ย อือฮึ เราจะรู้ได้ยังไงครับอาจารย์ว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะ มันรู้ได้ยากนะมันต้องผ่านประสบการณ์ ประสบการณ์ที่ว่านี่คือผลของกรรมนะเมื่อเราเชื่อว่าเราทำอย่างนี้ดีใช่ไหมเหมือนเด็กที่ยังไม่รู้ใช่ไหมเด็กเขาไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วใช่ไหมเขาก็ทำไปเรื่อยทำไปด้วยความไม่รู้อ่ะแหละไม่ดีซะงั้นเพราะว่าคนไม่ได้คิดถึงผลนั่นเองคนไม่ได้มองที่เหตุไม่ได้มองที่ผลใช่ไหมทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลในตัวนะจะเห็นก็ตามหรือไม่เห็นก็ตามจะเข้าใจก็ตามหรือไม่เข้าใจก็ตามแต่ประสบการณ์ในการเรียนรู้เรื่องเหตุกรรมที่ประพฤติออกมาถ้ากรรมนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นนี่แหละเรียกว่าธรรมประโยชน์ต่อตนและผู้อื่นใช่ไหมเรียกว่าธรรมมันก็ผ่านจากประสบการณ์อีกนะคนที่มีประสบการณ์ถึงฟังธรรมรู้เรื่องไงคนที่ไม่มีประสบการณ์ก็ต้องฟังธรรมแบบงงๆอันเนี้ยของใครของมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์และญาณทัศนะหรือว่าความฉลาดทางจิตของคนนั้นรู้ได้จากผลของกรรมนั่นเองตามครับ ขอโอกาส ขอโอกาสครับ เมื่อมีสิ่งมากระทบใจทั้งพอใจหรือไม่พอใจ เพราะมีสัญญาจึงทำให้เกิดอารมณ์ มีอารมณ์ จึงก่อให้เกิดการปรุงแต่ง ขอโอกาสที่ผมเข้าใจแบบนี้มันถูกต้องไหมครับพระอาจารย์ ไม่ถูกต้อง เราไปติดอยู่ในตัวหนังสือหรือว่าอักษรหรือว่าสัญญามากเกินไป ให้เรารู้จากมันแล้วก็วางลงเฉยๆนี่นะไม่ต้องไปถามหาที่มาที่ไป รู้จากว่าโอ้ยทุกข์แล้วก็วางลงนี่แหละโอ้ยทุกข์เนาะนะเมื่อไรที่ใจเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งอื่นเนี่ยมันทุกข์มันกังวลใจ ให้เรากลับมาอยู่กับความเป็นกลางของใจ รู้อะไรก็ละสิ่งนั้นนะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินไม่ต้องไปถามหาว่า มันซ้อนกันด้วยอะไรบ้างอะไรเงี้ยอันนั้นมันทำให้เราติดอยู่ในสัญญานะถ้าจะเอาตามตำราก็ไม่ต้องถามละไปเปิดดูในตำราเลยแล้วก็เรียงเอาตามที่เราชอบเลยแต่ถ้าเราจะเอาผลของการปฏิบัติเนี่ยจำเป็นที่เราต้องวางนะความรู้ที่เรารู้ที่เราเห็นต้องวางลงให้หมดนะอนุโมทนากับคำถามเนาะ ขอโอกาสครับ จะทำยังไงให้สิ้นความยึดถือตัวตน และกลับสู่จิตเดิมที่แท้แบบไม่มีครับ ฝึกสละไปเรื่อยๆนะฝึกสละนะฝึกถอดถอนความยึดมั่นถือมั่นนะดูทานก็ได้นะดูทานดูสิ่งที่เราให้คนอื่นเนี่ยเราสามารถให้สิ่งที่เรารักได้ไหมสิ่งที่เราหวงแหนที่สุดเลยเนี่ยเราสามารถให้คนอื่นได้ไหมชีวิตของเราเนี่ยอวัยวะแขนขาสิ่งต่างๆเนี่ยถ้าเราสามารถให้ได้เนี่ย
มันก็จะทำลายความเป็นตัวตนของตนได้เข้าไปตามลำดับจนว่าเราสามารถสละชีวิตของตนได้ไหมเนี่ยเราจะเห็นความเหนียวแน่นบางคนเนี่ยให้ทานเล็กๆน้อยๆก็ให้ได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าให้แบบสุดตัวแล้วเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่มันยึดไว้แล้วพรุ่งนี้ล่ะแล้วจะกินอะไรแล้วคนนั้นจะมีเรื่องมาเป็นสลักยึดอยู่รอบๆนะวางไม่ได้คือติดอยู่ในเครื่องกังวลแต่คนที่มีความตั้งมั่นแน่วแน่แล้วเนี่ยมีโฟกัสเดียวมีเป้าหมายเดียวเนี่ยเราทานเพื่อที่เราจะทำลายความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอะไรที่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่เนี่ยเราทานให้มันถึงตรงนั้นเลยมันหวงอะไรมันหวงอะไรตามไปเลยนะอัตตาตัวตนความสำคัญก็ต้องอาศัยปัญญาขั้นละเอียดช่วยแก้ไปอีกขั้นหนึ่งมันมีความหยาบนะมีความกลางแล้วก็มีความละเอียดตามขั้นของมันแต่เบื้องต้นเราก็มาดูตัวความเหนียวแน่นของใจที่มันมีนี่สิ่งที่เรารักสิ่งที่เราหวงแหนนี่เราออกจากมันได้ไหมสิ่งเหล่านี้มันก็จะเป็นลำดับขั้นของมันครับนมัสการครับพระอาจารย์แต่ก่อนฝึกอานาปานสติแต่ไม่รู้หลักการเจ็บหน้าอกตอนนี้มาเจอคลิปของพระอาจารย์ได้3 เดือนแล้วก็ฝึกตามคำสอนรู้สึกโล่งว่างแต่หลังฝึกแล้วปวดขมับด้านหลังครับขอคำแนะนำจากพระอาจารย์หน่อยครับมันเป็นความรู้ประเภทหนึ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในการยอมรับมันนะกรรมและผลของกรรมมันมีมาการปฏิบัติธรรมบางทีมันจะทุกข์ทรมานมากนะความทุกข์จะบีบคั้นมากเราต้องอาศัยความอดทนในการเรียนรู้และยอมรับมันถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วเรียนรู้ในการยอมรับแล้วก็ไม่ต้องไปโฟกัสมันให้รับรู้ถึงมันเฉยๆแต่ไม่ต้องเข้าไปเป็นมันรู้จักเฉยๆขอโอกาสครับเจอคนที่ปฏิบัติธรรมมาสักระยะแล้วเขาชอบสอนธรรมะคนอื่นเราควรบอกเขาอย่างไรไม่ให้เขาโกรธครับถ้าคนที่เมาในธรรมะอยู่เนี่ยเขาชอบสอนคนอื่นอยู่เนี่ยมันจะบอกเขายังไงล่ะต้องดูก่อนว่าเราอยู่ในสถานะไหนนะถ้าเราอยู่ในสถานะเป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่างเงี้ยมันก็พูดอะไรไม่ได้นะจะไปพูดอะไรก็ไม่ได้เขาอยากสอนนะก็ให้เขาสอนอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนกันเนี่ยก็ถามเขาก็ได้ว่าเขาสอนเราในฐานะอะไรลองถามเขาดูนี่เขาสอนเราในฐานะอะไรเหรออย่างเงี้ยเขาจะได้รู้สึกตัวขึ้นมาเราถามเอานะมีคนสอนธรรมะเราเปล่าระหว่างนั้นนะเราว่าสงสัยปฏิบัติธรรมรู้จักครูบาอาจารย์ด้วยนะเราก็เลยถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างล่ะโยมปฏิบัติธรรมน่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนนี้เขาต้องสนใจในการปฏิบัติเขารู้จักครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยนะศรัทธาเราถึงพร้อมแล้วแล้วก็จะเห็นแล้วก็มาพิจารณาอะไรนะ ทุก พิจารณาทุกปฏิจจสมุปบาททางก็จะเห็นตามลำดับสัมมปฏิโพชฌงค์เห็นเป็นอัดเป็นธรรมไปหมดเลยนะเป็นข้อขั้นเลยนะใช่แล้วก็เลยถามว่าโยมรู้ได้ไงว่าเรายังไม่ถึงไหนโยมรู้วัฏจิตด้วยเหรอเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ไม่รู้ได้ยังไงนี่โยมตัดสินเราไปแล้วว่าเรายังไม่รู้อย่างเงี้ยก็มาสอนเราตั้งแต่ต้นจนถึงอริยสัจสี่เลยเราก็เลยถามเข้าไปว่าถ้าเราบอกว่าเราบวชเรียนล่ะเราบวชแก้บนอย่างเงี้ยโยมจะมีความรู้สึกยังไงเขาก็งงพักหนึ่งเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขึ้นอยู่กับวาสนาแล้วล่ะว่างั้น แล้วก็เลยถามเข้าไปว่าแสดงว่าโยมมีวาสนาดีกว่าเราใช่ไหมเขาก็เลยปี๊ดแตกนะ ตาเขียวใส่เราเลยแล้วก็ลุกขึ้นไปเลยเราก็เนาะแต่ความจริงทุกวันนี้คนเราเมาความรู้จริงๆในยุค
ของคนที่เหมือนคนได้ของเล่นใหม่ๆนะความรู้ปัญญาอ่านหนังสือ2 บรรทัดก็ว่าตัวเองรู้แล้วอย่างนี้นะจริงๆแล้วรายละเอียดของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันไม่ได้ไปกระทบกระเทียบใครนะไม่ได้ไปสอนใครล่ะนะศึกษาไว้สอนใจตนนะแต่อย่างที่เราพูดอยู่ทุกวันนี้เราไม่ได้สอนนะเราแบ่งปันประสบการณ์เฉยๆส่วนคนที่เขาถามมันก็มีในฐานะเราพูดในฐานะของเพื่อนร่วมทุกข์นะส่วนคนที่เขาเห็นความกระจ่างแจ้งแล้วเขาจะเคารพเราเป็นครูบาอาจารย์นั้นก็เรื่องของเขานะหรือใครจะไม่ลบก็เรื่องของเขาอีกนะแต่คนที่เขาได้รับประโยชน์จากการได้ยินได้ฟังมันก็เป็นเรื่องของเขาเนาะบังคับเขาไม่ได้เด้คนหนึ่งเคารพอีกคนหนึ่งบอกไม่เคารพอย่างเงี้ยมันก็สิทธิ์ของใครของมันเราบังคับเขาไม่ได้นะสิ่งเหล่านี้บางคนก็ได้ยินได้ฟังแล้วก็กระจ่างแจ้งก็เคารพยึดถือเป็นครูบาอาจารย์ก็มีอย่างเงี้ยอย่างที่เราพูดอยู่เราก็พูดแบ่งปันประสบการณ์เฉยๆนะส่วนคนที่เขามายึดถือเราเป็นครูบาอาจารย์จะให้เราสอนธรรมะขั้นละเอียดก็มันก็ต้องคุยกันอีกแบบหนึ่งเนาะคนละอันกันเด้มันรวมกันไม่ได้ขอโอกาสครับทำอย่างไรถึงจะไม่โศกเศร้าหรือว่าเสียใจอีกต่อไปครับทางที่พ้นจากความโศกก็มีนะคือความพ้นจากความเป็นตัวตนพ้นจากความสำคัญมั่นหมายพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นนี่แหละนะเป็นทางที่พ้นจากความทุกข์นะอริยมรรคมีองค์8นั่นแหละนะศีลสมาธิปัญญานี่แหละการเจริญจิตตภาวนานี่แหละจะช่วยให้เรายกใจตนให้พ้นจากลมแห่งทุกข์เพลิงแห่งทุกข์เราจะพ้นได้ด้วยการยกใจตนชำระจิตใจตนให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นนะน้อมกราบเจ้าค่ะเรียนถามพระอาจารย์ว่าถ้าเราต้องการขายของและต้องเคลื่อนไหวและพูดคุยกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาต้องดูลมหรือว่าดูอะไรเจ้าคะอย่าเอาไปรวมกันถ้าเราขายของแล้วก็ขายของไปเลยขายของเสร็จแล้วค่อยกลับมาดูลมก็ได้นะมันจะปรับเองนะพอมันเป็นปุ๊บก็ดูลมได้ด้วยเหรอขายของได้ด้วยเหรอมันจะเป็นของมันเองแต่ถ้าในช่วงที่ฝึกเนี่ยอย่าเอาไปรวมกันมันจะงงจะทำอะไรก็ทำไปทีละอย่างไปเลยนะเดี๋ยวมันก็ปรับของมันเองนะผมเพิ่งผ่านการบวชมา 6-7 เดือนครับเพื่อนๆก็มีถามผมก็ตอบเท่าที่ศึกษามาจนเพื่อนเขาสนใจมีการคิดที่อยากจะบวชแต่เพื่อนผมเขามีรสนิยมชอบผู้ชายผมอยากทราบว่าด้วยเพศสภาพเขาสามารถบวชและอยู่ร่วมกับพระในวัดได้ไหมครับเพราะทางวัดจะเป็นผู้ชายหมดซึ่งผมเป็นผู้ชายแท้ตรงนี้ไม่มีปัญหาครับจริงๆแล้วก็บวชไม่ได้นะเพราะความเห็นมันผิดอยู่คนที่มีความเห็นผิดเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้นะทำไมถึงว่ามีความเห็นผิดก็ตัวเองเป็นผู้ชายก็ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยความเห็นมันผิดจากความจริงนะคนหนึ่งเป็นผู้หญิงก็ว่าตัวเองเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยความเห็นที่มันคาดเคลื่อนที่ไม่ตรงต่อความจริงเนี่ยมันจะคาดเคลื่อนไปหมดเลยอันนี้เรียกว่าเป็นกรรมของเขาสิ่งที่ควรเห็นก็จะไม่เห็นสิ่งที่ควรรู้ก็จะไม่รู้เพราะความเห็นเนี่ยมันคาดเคลื่อนจากความจริงนั่นเองก็ได้รับของความเป็นชายอยู่แต่ว่าใจมันเห็นว่าเป็นผู้หญิงอย่างนี้นะเนี่ยคือมันคาดเคลื่อนว่างั้นเถอะมันคาดเคลื่อนจากความจริงแล้วมันคาดเคลื่อนจากความจริงมันก็ต้องเห็นผิดตั้งแต่แรกแล้วอ่ะกระดุมเม็ดแรกผิดกระดุมเม็ดที่สองมันก็ต้องผิดไปด้วยนะกับเขาโอกาสครับต้องปฏิบัติอย่างไรให้อินทรีย์พละเจริญขึ้นและทำให้เรามองเห็น
ตรงไปตามความเป็นจริงครับ เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเจริญสติสัมปชัญญะด้วยใจที่เป็นกลางปราศจากความลำเอียงปราศจากอคติ ไม่ลำเอียงเพราะรักไม่ลำเอียงเพราะกลัวไม่ลำเอียงเพราะหลงนะแล้วก็ฝืนอารมณ์ตัวเองอยู่เนืองๆฝืนต่อสู้กับอารมณ์ความพอใจความไม่พอใจใจก็จะมีพละกำลังขึ้นมา แล้วถ้าเราเคยเป็นคนเลวมาแล้วเงี้ยครับอาจารย์ ฮะ คนเลวมาแล้วเงี้ยแล้วเราแบบว่าเราจะทำยังไงให้เราแบบ กลับมาเป็นคนดีได้เงี้ยอาจารย์ โอ้ยคนเลวที่กลับมาเป็นคนดีก็มีเยอะก็รู้สึกตัวความรู้สึกตัวด้วยจิตสำนึกนั่นแหละทำให้คนกลับมาเป็นคนขึ้นเราคนหนึ่งเราเนี่ยเป็นคนชั่วเลยก็ว่าได้นะเป็นคนไม่เต็มเลยก็ว่าได้นะแต่พอวันหนึ่งเรากลับรู้สึกตัวขึ้นมาด้วยจิตสำนึกที่เห็นคุณค่าของคนที่เขาเกื้อกูลชีวิตเราบิดามารดาเกื้อกูลชีวิตเราการเกื้อกูลชีวิตเราเห็นเมื่อจิตสำนึกรู้สึกตัวขึ้นมาได้มันก็ทุกคนนั่นแหละไม่ว่าใครก็ตามนะจะมีความเห็นผิดนะเป็นฆาตกรนะโจรองคุลิมานเนี่ยจิตสำนึกเกิดขึ้นนะมันก็เปลี่ยนคนได้จิตมันพลิกได้นะจิตเนี่ยจิตที่มันโง่ๆเนี่ยมันพลิกได้นะเมื่อมันจนตอกนะสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นมันก็พลิกได้แล้วนะแล้วอย่างเงี้ยอาจารย์แบบคนเป็นหนี้อย่างเงี้ยเป็นทุกข์ในโลกอย่างเงี้ยแล้วเราจะสลัดหนี้ออกมาบวชหรืออะไรยังไงครับอาจารย์เราต้องจัดการตัวเองอะไรยังไงครับแบบคนส่วนใหญ่จะบอกเฮ้ยเรายังมีภาระอยู่เหมือนต้องมีความรับผิดชอบหรือเราจะสลัดไอ้ตรงเนี้ยออกมาจากใจเราจริง ๆ เพื่อมาเดินสู่หนทางที่เราจะพ้นทุกข์อย่างนี้จริงๆได้ไงครับอาจารย์ มันก็มีหลายเรียกว่ามันเจาะจงไม่ได้นะ บางคนเนี่ยออกมาโดยที่ไม่ได้เคลียร์หนี้อย่างเงี้ยก็กังวลใจอยู่อย่างนั้นนะบางคนก็ออกมาแบบทั้งที่มีหนี้อยู่ แต่ก็ไม่ติดใจก็มีเหมือนกัน มันแล้วแต่คน แล้วแต่คน ใช่ แล้วแต่วาสนาบารมีคน แล้วเราจะวางใจยังไงให้ฉลาดครับอาจารย์พูดถึง เราก็ต้องเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงเมื่อเราเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงได้แล้วนะทางแห่งความพ้นทุกข์ก็จะเปิด เราจะเห็นเองว่าอะไรควรทำอะไรควรละ อะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังเนี่ยเราจะเห็นเองเลย มันจะมีทางที่มันเปิดขึ้นมาให้เราเดินเลย แต่ว่ามันต้องมีเป้าหมายเดียวนะแต่ถ้าเรามีหลายเป้าหมายมันก็จะวนอยู่เรื่องเดิม โลเลลังเล ใช่แต่ถ้ามีเป้าหมายเดียวปุ๊บมันก็ไปได้ มันจะมีทางของมันเปิดขึ้นมาเลยปุ๊บเห็นเองเลย คืออาจจะไม่ใช่ขณะนี้แหละ แต่เราเห็นทางอยู่เนืองๆเหมือนกัน ฮะ ใช่ อาจจะไม่ใช่ขณะนี้ตอนนี้ แต่เราเห็นแล้วว่าต้องทางนี้แหละเดินไปทางนี้ค่อยๆนี่ไปนะอาจารย์ ใช่ แล้วการปฏิบัติธรรมหรือการบวชจริงๆนะอาจารย์บางคนไม่รู้จริงนะบวชจริงๆก็บวชเหมือนกันนี่แหละบวชตามๆเขาเนี่ยแหละไม่ได้ทำอะไรการบวชหรือว่าการปฏิบัติธรรมการมาอยู่ ในเพศนักบวชหรือว่าการได้มาทำกิจรับใช้ศาสนาเนี่ยอาจารย์ จะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวบุคคลนั้นเนี่ยอาจารย์ ก็เรียกว่าเนคขมะบารมี คือการออกจากกามภพนั่นเอง การบวชจริงๆนะหาทางออกจากกามภพอะไรที่มันบีบคั้นล้อมเราไว้ด้วยความพอใจความไม่พอใจไม่งั้นถ้าไม่สอนให้เรามาอยู่อย่างนี้หรอกไม่มาคลองผ้าพื้นเดียวฉันอาหารมื้อเดียวอยู่กุฏิหลังเล็กๆนะฝึกตัวเองให้เป็นอยู่ด้วยความสันโดษด้วยการละความพอใจไม่พอใจเนี่ยมันต้องใช้กระบวนการฝึกการบวชจริงๆเป็นอย่างนั้นนะการมาพบทุกวันนี้ก็มีแต่คนสอนธรรมะแต่พอดูตัวเองก็วกวนอยู่ในเรื่องของการมาพบนั่นแหละมาบวชมาอย่างเงี้ยโอ้ ไม่ไหวสอนธรรมะเสร็จอะไรนะ
ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะ ผมพูดแทน อย่างที่อาจารย์เคยพูดปวดเลี้ยงชีพก็มีนะไม่ไปไม่รอดเนี่ยทำอะไรไม่รอดเนี่ยอยู่วัด คำถามครับกราบพระอาจารย์ครับ เวลาที่เราพูดกับอีกคนจะมีความคิดแทรกบ่อยๆ เราควรวางตัวอย่างไรครับ ความคิดแบบไหนล่ะ คนแบบไหน ความคิดแบบไหน ขอแค่เราไม่กระทบกระเทียบก็ใช้ได้แล้ว ไม่กระทบกระเทียบแบบไม่สอดเสียดไม่ดูหมิ่นถือว่าคุยได้ด้วยสติอยู่ ไม่ได้พูดมั่วๆไม่ได้พูดเพ้อเจ้อไม่ได้พูดดูหมิ่นไม่ได้พูดกระทบกระเทียบใครก็ถือว่าใช้ได้แล้วท่านเรียกว่าสัมมาวาจา กับขอโอกาสครับ ถ้าอยากให้พระอาจารย์สอนธรรมะ เนาะเวลาที่เราสอนญาติธรรมหรือว่าคนแบบอย่างเงี้ยมันกว้างๆอย่างเงี้ยไม่ได้เจาะจงว่าเป็นคำสอนนะเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ ที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อผู้อื่นอยู่บ้างอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราสนใจธรรมะในขั้นปฏิบัติที่มันละเอียดเข้าไปอันนั้นก็ต้องสนทนาที่ว่าต้องเข้าหาครูบาอาจารย์นั่นแหละนะ ขอความเมตตาพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์มีคำสอนแก่คนที่คิดจะฆ่าตัวตายไม่ให้เขาคิดฆ่าตัวตายได้อย่างไรครับ ชีวิตของเรามันมีค่านะก็จะเติบโตขึ้นมานะผ่านร้อนผ่านหนาวมันไม่ได้ง่ายเลยนะมันไม่ได้ง่ายเลยนะคนที่จะฆ่าตัวตายได้เนี่ยเขาต้องทุกข์มากจริงๆถึงจะฆ่าตัวตายได้ทุกข์จนทนเห็นตัวเองทุกข์ไม่ได้นั่นแหละนะมันก็มีความเห็นแก่ตัวซ่อนอยู่ในนั้นด้วยนะเพราะมันทนเห็นตัวเองทุกข์ไม่ได้นะและการฆ่าตัวตายเนี่ยก็มีกรรมหนักมากด้วยนะเพราะมันใช้ความพยายามมากกว่าปกตินะคนฆ่าตัวเองตายได้นี่ไม่ใช่ธรรมดาใช้ความพยายามมากเกินกว่าปกตินะฆ่าสัตว์มาทำเป็นอาหารใช่ไหมฆ่าคนอื่นมันมีระดับความมืดมาเรื่อยๆจนมาถึงฆ่าตัวเองนี่คือมืดมากนะหาทางออกไม่เจอจริงๆมืดสนิทจริงๆนะมีความเห็นผิดแต่การเติบโตของชีวิตแต่ละคนน่ะเราจะบอกเขาจะฟังหรือไม่ฟังมันก็อีกเรื่องนึงนะมันขึ้นอยู่กับความสว่างถ้าเขาฟังอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ฆ่าตัวตายหรอกแต่ส่วนใหญ่คนที่ฆ่าตัวตายเขาไม่ฟังใครแล้วนะเขารู้จักแต่ทุกข์ที่มันบีบคั้นอยู่ในใจและหาทางออกไม่เจอก็ต้องจบตัวเองด้วยส่วนใหญ่แล้วคนที่ฆ่าตัวตายก็จะมีกรรมวิบากที่เคยฆ่าตัวตายมาก่อนอย่างเงี้ยเคยฆ่าตัวตายมาก่อนเพราะวิบากในชาตินี้ก็จะมาฆ่าตัวตายในที่เดิมที่ตนเคยฆ่าอย่างเงี้ยก็มีนะเมื่อก่อนเคยมีคนอุดรเป็นผู้หญิงอายุ14ระลึกชาติได้เขาก็ระลึกชาติได้แล้วก็ว่าตัวเองเนี่ยเป็นหนี้กับเฒ่าแก่ก็เลยไปขอเป็นคนใช้เพื่อที่จะใช้หนี้แล้วก็บอกกับเฒ่าแก่ว่าตอนอายุ19เขาจะต้องมาตายที่บ้านหลังนี้แล้วก็ตรงไม้ตรงนี้ทีนี้พอผ่านไปถึงเขาก็เลยไปเอาไม้ตัวนั้นออกวางไว้กับพื้นนะแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ตายเพราะ เอาเชือกไปมัดไว้กับไม้ตัวนั้นเหมือนเดิมตอนอายุ19 ปีมันมีกรรมที่มันเหนือคำพูดอ่ะมันบกวนอยู่ในวิบากกรรมเดิมๆของใครของมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเขาความมืดจะปกคลุมนะคนที่มีความมืดปกคลุมก็ไม่สามารถออกจากทุกข์ได้ของใครของมัน
ส่วนคนที่สนใจทางนี้พัฒนากรรมก็จะเป็นอีกคนอีกประเภทหนึ่งนะคนที่เขาแบบเริ่มอยากจะพ้นทุกข์เริ่มเห็นทุกข์เริ่มรู้จักกัลยาณมิตรรู้จักครูบาอาจารย์ท่านอันนี้ก็จะเรียนรู้ในการพัฒนาใจตนนะแต่คนที่ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่ก็ไม่ฟังใครอยู่แล้วเสียงใครเสียงเราเหรอ30 นาทีมาจากไหนที่บางทีก็มาถึงจุดนี้ อาจารย์พูดไหม ไม่ได้พูดนะ พูดแล้วตอนแรกแต่ผมเปิดเข้ามาเฟซอาจารย์ อ๋อตอนที่เดินขึ้นมาไงเดินขึ้นมาประมาณย้อนหลัง โอเค ใครพูด30 นาทีเอาอีกแล้ว ตกไปเยอะเลยอาจารย์พูดถึงพอเห็นดาวตกพอดีเนี่ยใช่ไหม คือเขาเคยพูดว่าใครอธิษฐานตอนดาวตกมันจะสำเร็จเนี่ยใช่ไหมอาจารย์มันมีอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากเนี่ยแต่เราเอาความรู้อย่างนั้นมันเชื่อได้ไหมอาจารย์เป็นความเชื่อของแต่ละคนเป็นความเชื่อนะใช่แล้วเราจะถอนความเชื่ออย่างเงี้ยอย่างเช่นเนี่ยวันเสาร์เนี่ยเราก็ลองอธิษฐานดูก็ได้วันเสาร์ ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ต้องเชื่อ วันเสาร์วันธงชัยวันอาทิตย์วันเลิกเศรษฐีคนเกิดวันนี้เป็นอันนั้นคนอันเนี้ยอย่างเงี้ยอาจารย์มันเป็นเขาก็มีศาสตร์ของเขาศาสตร์ของเขาใช่ศาสตร์ของเขาแต่ไม่ใช่ว่าจะพาคนออกจากทุกข์เป็นศาสตร์ในการใช้ชีวิตในแบบของเขาเราจะไปเหยียบใช่จะไปว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาก็ใส่บาตรให้เรากินอยู่ก็มีคนพวกเนี้ย เขาเนาะก็เป็นศาสตร์อย่างหนึ่งแหละเป็นวิชาอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่ใช่วิชาพ้นทุกข์ใช่วิชาของพระพุทธเจ้าคือเชื่อในตนเองจิตใจตนเองกายภาพตนเองเชื่อในกรรมอาจารย์แล้วอย่างที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ใช่ไหมว่าคนที่เคยฆ่าตัวตายมา300 ชาติ500 ชาติอย่างเงี้ยแล้วเราปัจจุบันอาจารย์มันสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอย่างนี้ได้ไหมอาจารย์เพื่อเราจะประกอบกรรมใหม่กรรมเก่ามันส่งผลก็จริงเพราะว่าทุกคนเนี่ยมันเกิดจากกรรมเก่าทั้งนั้นแหละใช่พระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรามาพัฒนากรรมนี่แหละถ้าเราไม่พัฒนากรรมมันก็จะจนตอกอยู่กับวัฏจักรเดิมๆวัฏจักรที่หาทางออกไม่ได้พัฒนาได้แล้วความพอดีของแต่ละคนมันยังไงครับอาจารย์อย่างเช่นนะบางคนเนี่ยข้าวยังไม่มีจะกินเลยนะอาจารย์ทำงานเหน็ดเหนื่อยกลับมาบ้านก็แสนสาหัสแบบที่อาจารย์บอกวิบากเขาใช่วิบากใครมันบางคนรวยอย่างเงี้ยพูดจริงๆนะคนรวยส่วนใหญ่จะคิดว่าไม่มีทุกข์เนี่ยแต่คนรวยนี่ก็ตายเยอะแยะอาจารย์มีแต่ความเครียดเจ้าของโรงงานคนรวยก็ทุกข์กับลูกก็สไตล์ก็ทุกข์อะไรก็ทุกข์ฆ่าตัวตายก็เยอะแยะแล้วยังไงมันถึงจะเป็นความพอดีที่เราออกจากทุกข์พ้นทุกข์อย่างเงี้ยอาจารย์เราต้องกลับมาเรียนรู้ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ครับแต่เมื่อไรที่ใจเราไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้อยู่ทุกข์อยู่แล้วแน่นอนใจที่ไปติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนี่ยมันทุกข์ถ้าก็เลยสอนให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองมาวางใจให้เป็นกลางๆเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงที่ปรากฏขึ้นใจเราจะเบาจากความทุกข์ไปเรื่อยๆนะจนหมดความเป็นตัวเป็นตนมันก็พ้นทุกข์แหละตรงเนี้ยอาจารย์ครับที่พระอาจารย์เล่าคนที่ฆ่าตัวตายที่ว่าความมืดปกคลุมแล้วมันพ้นทุกข์จะพ้นทุกข์ไม่ได้เนี่ยจะมีวิธีให้มันสว่างขึ้นได้ยังไงครับมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมวิบากเขาเคยมีคนหนึ่งนะเคยมีคนหนึ่งเหมือนกันที่เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วเขาบอกว่าเขาจะฆ่าตัวตายมันมีคนชวนฆ่าตัวตายอยู่ตลอดเวลาเลยเราก็เลยบอกว่าคนนี้ห้ามปล่อยนะห้ามปล่อยให้อยู่คนเดียวแต่ว่าไม่มีใครดูแลเขาอะพอกลับมาจากพอเรากลับไปแล้วอะประมาณ1-2 อาทิตย์นี่แหละญาติธรรมก็แจ้งมาว่าโยมคนนั้นฆ่าตัวตายแล้วนะพระอาจารย์แต่ว่าวันที่เขาจะโทรมาแจ้งนะเขามาลาเราอยู่อย่างเงี้ยนะเขาบอกว่าเขาไปแล้วเพราะว่า
ได้ทำบุญกับพระอาจารย์ก็เป็นลาภของเขาแล้ว แล้วเขาก็มาลาแล้วก็ว่าโยมที่เขาจะฆ่าตัวตายนี่พอวันต่อมาเขาก็มาแจ้งนะเราไม่อยากพูดชื่อเนาะเดี๋ยวมันจะกระเทือน ไม่เป็นไรแล้วเอาหลักๆก็พอแล้ว ใช่ใช่ใช่ แต่คนพวกนี้จะพัฒนากรรมได้ไหมครับให้มันดี ถ้ามีโอกาสทำครูบาอาจารย์มีนิสัยวาสนาเกี่ยวข้องกันอย่างเงี้ยมันเชื่อมโยงแล้วมีโอกาสได้ทำเนี่ยมันก็จะเกื้อกูลได้ โชคดี ใช่ใช่เขาเรียกว่ามีวาสนาร่วมกันกับการพัฒนาได้มีโอกาสทำก่อนอย่างเงี้ยได้ทำบุญก่อนได้อะไรก่อนอย่างเงี้ยได้เห็นได้รู้จักครูบาอาจารย์แต่อย่างที่ว่าแหละคนมืดก็คือคนมืดนะเพราะคนมันไม่รู้เนี่ยจะทำยังไงได้คนมันไม่รู้น่ะแต่ก็อยากดีนะไม่ใช่ว่าไม่อยากดี แต่ด้วยความมืดเหมือนคนโง่ที่เราเห็นนะทำไมมันโง่อย่างนี้วะก็คนมันโง่ จะให้มันฉลาดได้ยังไงถ้ามันฉลาดมันก็คงไม่เป็นอย่างนี้นะสิเพราะมันเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือสมบัติใครสมบัติมันถูกไหมเราจะให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แล้วเราแบบฉลาดตรงไหนวะเนี่ยเขาว่าเราคิดดีกว่าเขาอย่างเงี้ยมันดีกว่าเขาตรงไหนก็เห็นคิดวกวนๆเหมือนกันไม่ต่างกันถ้าคนนั้นดีจริงคงไม่ไปตำหนิคนอื่นหรอกถ้าเขาดีจริงเขาไม่ไปด่าคนอื่นถ้าคนนั้นดีจริงนะเว้นแต่เป็นครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์กันด่าเพื่อเตือนสติอันนั้นก็อีกเรื่องนึงด่ากันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ครูบาอาจารย์ลูกศิษย์แล้วไปด่าคนอื่นเนี่ยมันไปแล้วนะไปแล้วไปหาด่าเขา เขาสิเอาปฏิปากกับไข่ตัวตีก็มีอยู่ แล้วทำไมคนส่วนใหญ่นะอาจารย์แทบทั้ง100คนเลยอาจารย์ว่ายอมรับคนอื่นไม่ได้นะยอมรับคนอื่นไม่ได้ แต่อยากให้คนอื่นเนี่ยยอมรับตนเองอย่างนี้อาจารย์ แล้วก็สามารถตำหนิคนทั้งโลกได้เลยนะด่าได้ทุกคนนั่นแหละแต่มันไม่สามารถด่าตัวเองได้แม้แต่นิดเดียวเลยนะอาจารย์ เรียกว่าหลงตัวเองโลกหลงตัวเอง คือใครเตือนอะไรก็ไม่ฟังคนภาชนะแบบนี้เป็นยังไงไม่รู้อาจารย์ คนหลงตัวเอง ไม่มีอะไร มันต้องเป็นทุกอย่างบนเรื่องต้องเป็นเหมือนอย่างที่ตัวเองคิดเท่านั้นก็มีเยอะเรียกว่าอีโก้เขาเรียกคนที่มีอีโก้คนที่สำคัญในความรู้ของตนยึดมั่นถือมั่นตนก็มีเยอะ ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ก็หลงอยู่อย่างนั้นแหละกว่าจะรู้สึกตัว ไม่สามารถไปไหนได้เลยนะอาจารย์ ใช่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ ต้องโง่ก็เราต้องยอมรับว่าเราโง่นะ ใช่ เรา ใช่ ทำผิดเราก็ต้องยอมรับว่าเราผิดเนี่ย เราต้องเป็นคนแบบนี้แหละมันถึงจะเพียงพอที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่มันดีกว่าจริงๆได้ ตรงนี้เรียกว่ารู้สึกตัว ครับ เมื่อเราโง่แล้วเรารู้สึกตัวว่าตัวเองโง่นี่มันจะพัฒนาตัวเองได้ แต่ถ้าเราโง่เรากลับเข้าใจว่าเราเป็นคนฉลาดอันเนี้ยคือไม่รู้สึกตัวนี่คือเมาย าวเลยทีนี้ ไม่มีทาง ใครพูดก็ไม่ฟังไม่มีใครพูดเลยไม่ด้วยแล้วล่ะปล่อยเลยตามเลย ใช่ ยิ่งตัวโตนี่ยิ่งปล่อยเลย ถ้า3 ขวบ 7 ขวบ 10 ขวบเหมือนยังพ่อพูดกันอยู่นะอาจารย์แล้วอย่างนี้คือไอ้พูดถึงขั้นของความรู้แล้วอาจารย์ความรู้เนี่ยใช่ไหมความรู้หรือว่าสติหรือว่าจิตอย่างเงี้ยอาจารย์ มันอยู่ที่ไหนอาจารย์พูดถึงเนี่ยความรู้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน ก็นี่ไงรู้อยู่นี่ไง อ่า นี่ไงรู้จักกันอยู่นี่ไง มันรวมหมดเลยนะครับ เนี่ยรู้จักกันเนี่ยรูปกระทบเนี่ยรูปนี่รู้จักกันอยู่นี่ไง นี่รูปนี้มันก็บอกชื่อด้วย บอกทั้งความรู้สึกด้วย บอกทั้งอารมณ์ด้วย พอใจไม่พอใจอย่างเงี้ยเห็นรูปนี้เว้ยไม่พอใจเว้ยอย่างเงี้ยเนี่ยความรู้มันอยู่ตรงนี้เนี่ยความรู้มันไม่ได้อยู่ไหนนะมันอยู่เฉพาะหน้าเรานี่แหละ อยู่ภายนอกหรืออยู่ภายในก็มันไม่มีที่ตั้งไหมอาจารย์ ไม่มีที่ตั้งแน่นอนมันเปลี่ยนไปเรื่อย ใช่ไหม ใช่ แล้วพอคราวนี้มันเริ่มแยกออกบางคนว่าชี้พูดถึงว่าพอน้องบอกชี้ได้พวกชี้เขาเรียกอะไรนะชี้นู่นชี้นี่ ต้องเอานิ้วเอานิ้วจิ้มตูดมาอม คนก็เข้าใจหลอกนะ เด็กผมก็ทำครับ เอานิ้วจิ้มตูดมาอม
พอจะไปความรู้ไปนู่นเลยโอ้ยเนี่ยความรู้นี่มันลึกมากนะอาจารย์คนไม่เห็นนะคนไม่เห็นตัวนี้ความรู้คนเข้าใจว่าความรู้เนี่ย อยู่ข้างในแต่ไม่ฟังคนที่ฉลาดจริงๆไม่รู้เลยนะว่าความรู้อันนี้ที่เรารู้กันอยู่เนี่ย ใช่บางคนไปหมายเอาเป็นดวงที่ว่านะครับ ดวงไหนวะ นึกอีกบ้างดวงอยู่ไหนวะให้จินตนาการเป็นดวงแก้วเหรอทำไมต้องจินตนาการด้วยทำไมต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยทั้งที่ความรู้มันมีอยู่แล้ว อย่างเงี้ยเนี่ยรู้ลูกเนี่ยรู้ลูกมันรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดอยู่แล้ว ภายในก็ไม่ใช่ภายนอกก็ไม่ใช่แล้วถ้าคราวนี้เห็นตามอย่างนี้ก็รู้สักแต่ว่ารู้ตามความเป็นจริงคราวนี้ไม่มีสิ่งมันฟอกเร็วมากเลยนะอาจารย์ถ้าคนวางใจถูกๆอย่างนี้นะใช่เร็วมากเลยนะความถอดความเป็นตัวตนของตนกี่โมงแล้วไม่รู้ จะได้น่าจะได้ชั่วโมงแล้วอาจารย์20:24ครับผม อีกสักคำถามก็ได้นะ น้อมกราบครับพระอาจารย์ หลังจากที่ไปกราบพระอาจารย์ที่วัดปากสักจังหวัดนครสวรรค์พระอาจารย์แนะนำให้ดูจิตและความคิดของตัวเอง ผมนำมาปฏิบัติแล้วปัจจุบันเห็นเหมือนร่างกายพูดเองตอบโต้กับคนอื่นเอง โดยเราเป็นผู้เห็นร่างกายทำงานสมควรปฏิบัติอย่างนั้นต่อ หรือขอคำแนะนำเพิ่มเติมจากพระอาจารย์ครับ ถูกต้องแล้วเป็นอย่างนั้นแหละนะเฝ้าสังเกตอย่างนั้นดูต่อไปถูกต้องนะเป็นอย่างนั้น ขออนุญาตถามนิดนึงได้ไหมครับอาจารย์ ได้เลย ที่พระอาจารย์พูดถึงเรื่องความหลงและการพูดคุยกันแล้วก็บอกกันอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรา เราอยากจะไม่ได้ว่าเพ่งโทษหรืออะไรครับ เราแค่บอกว่าพูดถึงกติกาหรือว่าการปรับทัศนคติให้เข้าหากันอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยครับมันตัวนี้เนี่ยเราแสดงความโง่ของเราหรือว่าไม่ได้แสดงความโง่บางทีเราก็คาดคะเนไปเองคิดไปเอง สิ่งที่เราควรพูดก็ต้องพูดนะบางทีเหมือนกับว่า เราเกรงใจเขาไม่อยากจะใช้เขาอย่างนี้นะบางทีคนหนึ่งบอกโอ้ยเมื่อไหร่จะใช้วะเนี่ยใช้มาเถอะบางคนก็รอให้ใช้อยู่ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าบางทีความเห็นน่ะ ไม่ตรงกันกับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีอะไรเราก็ต้องพูดนะพูดคุยกันนะใช่มันต้องบอกไม่ได้ว่าแสดงความโง่อะไรนะความกังวลความวิตกกังวลเนี่ยเราต้องมองข้ามไปเลยว่าสิ่งไหนที่เราควรพูดเราก็ต้องพูดสิ่งไหนที่เราควรบอกก็ต้องบอกสิ่งเนี้ยเพื่อเราจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันใช่แต่เราก็ต้องดูด้วยว่าผู้ฟังนะใช่คนที่คุยกับเราน่ะอยู่เลเวลไหนถ้าเราแบบถ้าเขาแบบมีอายุมากกว่าเราอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เคารพเขามันก็จะขัดแย้งกันมันขึ้นอยู่กับว่าเรารู้จากการเวลาสถานที่บุคคลเนี่ยตรงเนี้ยสำคัญมันก็ว่าเราพูดโดยที่เราไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องกันเลยนะการเคารพกันไปเลยต้องคืออันแรกต้องดูตัวเองก่อนใช่ไหมอาจารย์ใช่รู้จักตัวเองก่อนว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรเรากำลังจะบอกอะไรเขาแล้วเขามาเกี่ยวข้องกับเราในฐานะไหนอย่างเงี้ยถ้าในฐานะเพื่อนร่วมทางจำเป็นมากที่ต้องพูดด้วยเพราะถ้าไม่พูดเนี่ยมันจะคิดไปเองเมื่อคิดไปเองมันมีโอกาสเข้าใจผิดไปเองตรงนี้คือเราเหมือนเนี่ยเดินขึ้นเขาเนี่ยใช่ไหมใครเขาเรียกว่าไฟฉายมีไม่ครบทุกคนอ่ะคนนี้ฉายคนนี้เดินอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์มันคุยกันได้นั่นแหละมันไปทางเดียวกันนะเข้าใจไหมล่ะดูตัวเราดูเขาดูความเหมาะสมดูสถานที่ดูบุคคลถ้าเรารู้จักการเวลาสถานที่บุคคลเนี่ยประโยชน์มันจะเกิดขึ้นอย่างสูงสุดเลยก็เลยว่าเราเรียกตัวนี้ว่าปัญญาที่มีชีวิตมันไม่ได้จนอยู่แค่เรื่องเดิมๆแล้วก็พูดแต่เรื่องเดิมๆมันดูความเหมาะสมด้วยบางทีไม่พูดก็ถูกไม่พูดก็ถูกบางทีเราไม่พูดดีกว่าบางทีก็ต้องพูดแต่บางคนไม่พูดก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะอาจารย์พูดถึงนะก็บางทีไง แล้วพูดถึงอันนี้ผมนึกถึงเคสอันนั้นเลยอาจารย์มันจะมีเขาเรียกอะไรนะผมดู YouTube มันจะมีครอบครัวหัวร้อนเนี่ยอาจารย์เนื้อไหมไปดูไหมเคยครับโอ้โหไปที่ไหน
อันนี้เขาเรียกว่า สมมุติว่าคนแบบเนี้ยโอ้โหมันอย่างเงี้ยอาจารย์ใช่ไหมเราไปบอกไอ้ คนที่มีความเห็นผิดเป็นคนพาลอย่างเงี้ยนะ อ่ะ มันก็มีไม่ใช่ว่าไม่มี เตือนไม่ได้พูดไม่ได้นะคนแบบนี้ทำยังไงกับมันอาจารย์ ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่ได้ ต้องอยู่ให้ไกล อย่าไปอยู่ใกล้ หนีเลย ใช่เพราะว่าคุยไม่รู้เรื่อง ไม่งั้นเราจะมาบวชทำไม จริงไหมการบวชนี่แหละคือการออกจากคนเรานะ โอ้ยแต่ก็ไม่แน่อาจารย์ มันก็มีนะคนออกบวชก็ไม่ใช่คนปกติทั้งหมดก็มีเหมือนกันนะอาจารย์ เมื่อเราออกแล้วเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาแล้วเนี่ย ใจเรามันก็ออกไปด้วย ออกไปด้วย ใช่ ไม่ใช่ว่าใจเรามาแล้ว สถนที่มันไม่ได้มีบีบคั้นใช่ไหม ใช่ มันขึ้นอยู่กับภูมิ ครับ ภูมิของ ความ เรา ฉลาดของแต่ละคนด้วยแหละ ใช่ภูมิ เรารู้ว่าเขาเป็นอย่างเงี้ย เราก็รู้ว่าเป็นอย่างเงี้ย มันทำอะไรไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขา ต้องปล่อยเขา ใช่ มนุษย์ชั้นดีก็มีความคิดแบบหนึ่งมนุษย์ชั้นกลางก็มีความคิดแบบนั้นมนุษย์ชั้นด้อยก็มีความคิดแบบนั้นต่างคนต่างก็มีปลายทางของใครของมันนะเราไม่ต้องสนใจของคนอื่นหรอกมาดูของตัวเองว่าตัวเองจะไปไหนเอาแค่เนี้ยพอละจบที่ตนนะจบที่ใจตน จบสุดแล้ว จบด้วยไหม นิดได้ไหมครับ ได้ยังไม่จบ ว่าเลื่อนไปเจอครับโยมญาติธรรมบอกว่าคาใจครับไปเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินมันเป็นยังไงคือน่าจะเพิ่งเคยฟัง เรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเหรอเรียนรู้เนี่ยคือการเปิดตาดู เปิดตาดูสิ่งที่ตัวเองกำลังจะเผชิญนะเรียนรู้กับทุกๆสิ่งในทุกๆวันนั่นแหละแล้วก็ยอมรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายนะยอมรับในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเผชิญว่าเราเลือกไม่ได้มันเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ตัดสินคือเราไม่ออกความเห็นไม่ให้คะแนนไม่คาดไปเองไม่คิดไปเองนะไม่คาดคะเนไปเองไม่คิดไปเองไม่มีความเห็นเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินก็คือรู้เฉยๆ นะอนุโมทนาเนาะวันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้วขอให้เจริญใน